อัปเดตสักเล็กน้อยจากเมื่อวานมีการหารือมีการบรีฟคณะทูตนะครับก็จริงๆท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านดีกรมต่างประเทศก็ได้ชี้แจงไปแล้วผมอยากจะมาขออัปเดตบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ตามที่เราได้บรรยายให้คณะทูตได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลและข่าวสารที่ถูกต้องนะครับขอยืนยันว่าสิ่งที่เราบรรยายสรุปเมื่อวานให้กับคณะทูตเป็นข้อมูลที่เป็นแฟกต์ที่ถูกต้องและมีหลักฐานในทุกๆด้านอย่างชัดเจนนะครับซึ่งมีคณะทูตจำนวน75ประเทศที่ได้เข้ามาร่วมรับฟังแล้วก็ยังมีองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆอีกนะครับก็เรียนว่าได้รับความสนใจแล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีจากคณะทูตที่เราได้บรรยายสรุปไปเมื่อวานก็ทำให้ประเทศมิตรประเทศของเราได้เข้าใจเรามากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆอย่างที่ผมได้เคยเรียนมาโดยตลอดว่ามิตรประเทศได้เข้าใจบทบาทภาระหน้าที่แล้วก็การตอบโต้ในสิ่งที่เราถูกกระทำมาดีอยู่แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีหลักฐานมีอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ทำให้มิตรประเทศมีเสียงตอบรับที่ดีนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พูดกับมิตรประเทศทุกครั้งที่ผมได้พูดก็คือว่าคอนฟ lict ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาไม่ได้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการแต่อย่างใดเราได้เรียกร้องให้กัมพูชาได้หันมาใช้กลไกทางทวิภาคีที่เราและกัมพูชามีอยู่ร่วมกันมาโดยตลอดตั้งแต่แรกเริ่มของการมีปัญหาระหว่างกันนะครับกลไกตรงนี้ก็อย่างที่ผมได้พูดอยู่ตลอดเวลามี3องค์กรที่มีความสัมพันธ์สำคัญแล้วก็ในขณะเดียวกันทั้ง2ประเทศคือไทยและกัมพูชาเป็นมิตรประเทศกันเป็นสมาชิกของอาเซียนร่วมกันแล้วก็ยังมีความตกลงทวิภาคีระหว่างกันที่จะต้องแก้ไขปัญหาการกระทบกระทั่งกันบนชายแดนนะครับโดยสันติวิธีแล้วก็อย่าง in good faith หรืออย่างจริงใจเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอดซึ่งผมก็อธิบายให้ทางคณะทูตได้เข้าใจนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเราเป็นฝ่ายถูกละเมิดอำนาจอธิปไตยและภูมิภาคแห่งดินแดนเราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะปกป้องผลประโยชน์ทั้งหลายของเรานะครับเราไม่เคยใช้การรุกรานนะครับสิ่งที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาก็คือการตอบโต้อย่างเหมาะสมและได้สัดส่วนของภัยคุกคามที่เราได้รับเรามีความจริงใจและตั้งใจจริงที่จะมีการเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเราได้ในสิ่งที่เราได้คือเขากลับมาให้ความสำคัญกับการเจรจาทวิภาคีระหว่างกันมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เราได้อย่างที่ผมเรียนได้แล้วในสิ่งที่เราต้องการในขณะเดียวกันหลังจากที่เราได้มันก็จะมีสงครามข่าวสารคือมีการปล่อยข้อความหรือข่าวสารที่บิดเบือนออกมาโดยตลอดนะครับผมอยากขอให้ทางพวกเรานะครับทางสื่อแล้วก็พี่น้องประชาชนบริโภคข่าวสารอย่างดีแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการพิจารณานะครับเพราะข่าวสารที่ส่งออกมาเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ค่อนข้างบิดเบือนนะครับอย่างเช่นเมื่อเช้าก็มีข่าวเรื่องที่ประเทศไทยมีแผนรอบสังหารซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากนะครับเราไม่ได้เคยคิดไปถึงขนาดนั้นเลยแล้วก็เมื่อเช้าท่านทิบดีกรมสารนิเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผมก็ได้สั่งการให้ตอบโต้ทันทีซึ่งก็ขอบคุณท่านทิบดีกรมสารนิเทศที่ได้ตอบโต้ข่าวนี้ชัดเจนเราไม่เคยมีความคิดประเภทนั้นนะครับอันนี้เป็นการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งไม่สอดคล้องกับกฎบัตรของสหประชาชาติซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็ไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามกลไกของหรือเป็นการไม่ได้ทำอะไรที่
อยู่นอกเหนือจากกฎบัตรสหประชาชาติหรือ international law เลยนะครับผมขอเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าจากที่ได้ชี้แจงให้กับคณะทูตเมื่อวานนี้เราก็ได้แสดงให้เห็นว่าความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกระทรวงกลาโหมกองทัพกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ร่วมมือกันเพื่อส่งออกข่าวสารที่ถูกต้องที่มีหลักฐานอย่างชัดเจนไปยังทั่วโลกโดยใช้กลไกที่เรามีอยู่ทั้งในกลไกของสถานทูตทวิภาคีทั่วโลกเราก็ได้มีรณรงค์ให้แสดงความชัดเจนหลังจากที่ผมได้ชี้แจงไปเมื่อวานนี้ทางสถานทูตต่างๆก็จัดกิจกรรมที่จะออกไปเผยแพร่ข่าวสารที่ถูกต้องนะครับหลายท่านก็ขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนหลายท่านที่ได้ให้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับคณะผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศที่เข้าร่วมประชุมในฟอรัมต่างๆรวมทั้งการพบปะหรือทวิภาคีก็ได้ใช้โอกาสเหล่านั้นได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเหมือนกับที่ผมได้ชี้แจงกับทางคณะทูตเมื่อวานนี้ทุกประการในส่วนของทวิภาคีนะครับก็เป็นอย่างนั้นในส่วนของผู้ภาคีเองในทุกๆกรอบท่านทูตที่นิวยอร์กท่านทูตที่เจนีวาแล้วก็ท่านทูตทุกแห่งนะครับที่เป็นที่ตั้งขององค์กรระหว่างประเทศเราก็ได้ดำเนินมาตรการนโยบายที่สอดรับกันนะครับเป็นไปตามที่ผมได้ชี้แจงกับทางคณะทูตเมื่อวานนี้ทุกประการจะเห็นได้ว่าเราทำงานกันอย่างเป็นทีมนะครับโดยอาศัยความร่วมมือทั้งทุกหน่วยราชการนอกจากนั้นเนี่ยในวันที่7นะครับก็ผมจะได้มีการประชุมออนไลน์กับสถานทูตทุกแห่งรวมโดยเฉพาะยิ่งในประเทศที่เป็นที่มีความสำคัญในการชี้แจงให้ประชาคมโลกได้เข้าใจนะครับก็จะมีการประชุมออนไลน์เพื่อมอบหมายภาระหน้าที่ที่รณรงค์ชี้แจงโดยเฉพาะยิ่งในขณะนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่การใช้สงครามจิตวิทยาและสงครามข่าวสารซึ่งเราเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำแบบนั้นแต่ว่าที่ผ่านมามันมีการใช้สงครามข่าวสารที่บิดเบือนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบโต้ในทุกภาคส่วนและในทุกระดับในทุกเวทีทั้งผู้ภาคีทวิภาคีในทุกด้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรามีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาเรามีความจริงใจที่จะใช้กลไกของสหประชาชาติกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆแล้วนอกจากนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของการทำสงครามข่าวสารการบิดเบือนข้อมูลการใช้เฟกนิวส์เนี่ยเราได้มีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับในการประชุมสมัยพิเศษของอาเซียนที่บุกจาย่าซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราก็เรียกร้องให้กัมพูชามีคอมมิตเมนต์ต่อข้อหารือที่เราได้ตกลงกันไปแล้วที่บุกจาย่าในกรอบของสื่อมวลชนที่เป็นผู้สื่อข่าวต่างประเทศท่านทิติกรมสารนิเทศโฆษกของกระทรวงก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมในการชี้แจงได้พบกับผู้แทนของ FCCT นะครับแล้วก็ได้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเราเป็นประเทศที่ใช้การแก้ไขปัญหาอย่างสันติมาโดยตลอดการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเฉลยศึกนะครับของคณะกรรมการการชาติระหว่างประเทศหรือ ICRC ผมขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลไทยได้ใช้มาตรการเชิงรุกมาโดยตลอดหลังจากที่เราได้พบตัวคนรบนะครับของกัมพูชาที่ปะทะกับเราแล้วตกค้างอยู่ในดินแดนที่เราต่อสู้กันเนี่ยนะครับแล้วเราก็ได้กักตัวไว้นะครับทั้งหมดเนี่ยเราได้ตั้งแต่วันแรกๆที่เราได้ทราบข่าวเราก็ให้ทางสถานทูตของเราที่เจนีวานะครับติดต่อเพราะฉะนั้นการที่ ICRC เดินทางเข้ามาตรงนี้ก็เป็นนโยบายเชิงรุกที่สำคัญนะครับ
นะครับเพราะเรามีความจริงใจอย่างที่ผมเรียนเรายึดมั่นในกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเราก็แสดงความจริงใจนี่เป็นนโยบายเชิงรุกที่เราเข้าไปพบเขาตั้งแต่แรกแล้วก็อันนี้วันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดในสิ่งที่เราใช้นโยบายเชิงรุกเขาเข้ามาอันนี้ก็จะแสดงให้เขาเห็นว่าเราเปิดกว้างแล้วเราก็แสดงความจริงใจในเรื่องที่เราเคารพต่ออนุสัญญาที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือเจนีวาคอนเวนชั่นฉบับที่3นะครับเราได้ส่งตัวกลับไปแล้ว2 รายเนื่องจากมีปัญหาทางสุขภาพจิตแล้วก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพเราก็ส่งกลับไปในส่วนอื่นเราก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับเป็นไปตามอนุสัญญาที่เรายึดถือแล้วก็เป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศก็ ICRC เองก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าเราปฏิบัติตามคอมมิตเมนต์ที่เรามีต่อองค์กรระหว่างประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศผมขอเรียนย้ำนะครับว่าในภายใต้อนุสัญญาเจนีวาคอนเวนชั่นฉบับที่3นะครับมีข้อบทที่อนุญาตให้ปล่อยตัวเสลยศึกได้เมื่อสภาวะการขัดแย้งกันทางอาวุธหยุดสิ้นลงนะครับไม่ใช่แค่การหยุดยิงตามใดก็ตามที่เรายังไม่มีความมั่นใจว่าบุคคลเหล่านี้จะกลับไปแล้วปฏิบัติหน้าที่เป็นปรปักษ์กับประเทศเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะควบคุมตัวไว้เพราะฉะนั้นเราดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการนะครับในส่วนของเรื่องของ GBC นะครับวันนี้เป็นวันที่2ของการพบหารือระหว่างฝ่าย Secretariat ฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC นะครับเป้าหมายที่เราต้องการเห็นก็คือเรื่องของการหยุดยิงถาวรและมีกลไกในการตรวจสอบมีขั้นตอนในการหยุดยิงที่โปร่งใสแล้วก็เป็นที่ยอมรับตามที่ได้มีการหารือกันไว้ของแม่ทัพในพื้นที่ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญเพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริเวณชายแดนมีความจำเป็นและมีความรู้ดีว่าอะไรอยู่ตรงไหนควรจะเจรจากันขนาดไหนเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าณขณะนี้การเจรจาระหว่างทวิภาคีอย่างที่ผมเรียนนะครับเป็นการเจรจา2 ฝ่ายระหว่างไทยกัมพูชาภายใต้การอำนวยความสะดวกของมาเลเซียในฐานะที่เป็นแชร์แมนของอาเซียนสนับสนุนแล้วก็เป็นวิทเนสกับเราในเรื่องของการเจรจาในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็มันเป็นกลไกหลักก็คือทางกองทัพและกระทรวงกลาโหมก็จะเป็นกลไกหลักในการพูดคุยกันเพื่อให้เกิดการหยุดยิงที่ถาวรมีกลไกตรวจสอบและดำเนินการที่โปร่งใสเป็นที่เข้าใจกันทุกฝ่ายนะครับเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียก็โทรศัพท์มาหาผมอยากชวนผมไปนั่งคุยกันรวมกับทางฝ่ายกัมพูชาซึ่งกับผมก็เรียนท่านไปว่าผมยินดีแล้วก็ขอบคุณที่ทางฝ่ายมาเลเซียได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็พยายามให้เราเข้าไปร่วมในกระบวนการแต่ผมคิดว่าอย่างที่เรียนไปแล้วว่าผมคิดว่ากลไกของ GBC ขณะนี้มีความสำคัญที่สุดแล้วก็อยากเห็นในการทำงานเจรจากันภายใต้กรอบของทวิภาคีภายใต้กลไกของ GBC ดำเนินการไปให้ได้มากที่สุดตกลงกันได้แล้วค่อยมานั่งพูดคุยในเรื่องอื่นๆต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ประเด็นสำคัญที่สุดคือการพูดคุยกันในกรอบของ GBC ซึ่งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียก็เห็นพ้องนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ผมได้แนะนำในลักษณะนั้นว่าอย่างไรก็ตามผมก็ได้ฝากท่านรัฐมนตรีฮัสซานหรือท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียว่าณขณะนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามันมีเริ่มหลังจากที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการมีการใช้สงครามข่าวสารมากขึ้นก็ฝากท่านรัฐมนตรีฮัสซานของมาเลเซียช่วยหาทางที่จะกำราบหรือทำให้ทางฝ่ายกัมพูชาลดทอนการใช้สงครามข่าวสารให้น้อยลงหรือไม่จริงๆก็ควรคือไม่ควรใช้เลยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำให้เกิดความเข้าใจผิดและไม่ทำให้ความคืบหน้าของให้การเจรจา GBC เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผมก็ได้ชี้แจงแล้วก็ได้พูดคุยกันกับทุกภาคส่วนนะครับขอกลับมานิดหนึ่งนะครับเรื่องของพอดีเมื่อกี้ผมได้ต้อนรับท่านรัฐมนตรีกระทรวงการค้าของนิวซีแลนด์ก็ได้พูดคุยกันในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับนิวซีแลนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความร่วมมือในการพัฒนาธุรกิจร่วมกันนะครับก็ทุกท่านคงทราบว่านิวซีแลนด์เองก็ในช่วงแรกๆเนี่ยเรื่อง tariff ทางนิวซีแลนด์ได้รับทราบมาว่าจะทางสหรัฐจะเก็บ 10% ปัจจุบันกลายเป็น 15% เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำงานร่วมกับมิตรประเทศทั้งหลายที่จะหาทางที่จะลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมาตรการภาษีของสหรัฐเช่นทำงานร่วมกันนะครับหาทางที่จะแชร์ supply chain แล้วก็ value chain ระหว่างกันนะครับสร้างกลไกที่เป็น multilateralism ร่วมกันเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการใช้มาตรการทางด้านภาษีตรงนี้ก็เพื่อรองรับไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นและผมคิดว่าความร่วมมือในลักษณะนี้ร่วมกันที่จะพัฒนา supply chain ร่วมกันที่พัฒนา value chain ร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ซึ่งจะทำให้ทั้งประเทศไทยและนิวซีแลนด์สามารถร่วมมือกันอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นและเพื่อผลประโยชน์ของประเทศทั้งสองร่วมกันครับก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะขอชี้แจงแล้วก็ให้ทุกท่านได้ทราบครับไม่ทราบครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะรับคำถามฟังคำถามนะครับแล้วก็จะเป็นการสรุปภาษาอังกฤษโดยท่านโฆษกนะครับ For our foreign media, the minister will take some questions and then the spokesperson will read English review. ก่อนไปนั้นเดี๋ยวผมขอนิดนึงว่าจริงๆมันมีประเด็นหนึ่งที่เรื่องที่เราได้จับกลุ่มตัวของผลลบของกัมพูชาที่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เรากำลังให้ความสำคัญรัฐบาลให้ความสำคัญก็คือยังมีกำลังทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตอยู่ตามบริเวณชายแดนนะครับอันนี้เราก็จากการปะทะกันอันนี้เราก็ได้เรียกร้องมาโดยตลอดว่าให้ทางฝ่ายกัมพูชาได้เข้ามาเก็บศพหรือร่างของนายทหารเหล่านี้กลับคืนสู่ครอบครัวเพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็นการให้ความเคารพในศักดิ์ศรีของทหารและพลเรือนของทุกประเทศอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราก็ต้องให้ศึกษาไปนะครับเพื่อให้กัมพูชาได้รีบดำเนินการตรงนี้ด้วยครับเป็นคำถามครับผมรบกวนแจ้งสำนักข่าวด้วยนะครับครับสวัสดีครับณภัทรจากสำนักข่าว NHK นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถามภาษาอังกฤษนะครับ I'd like to refer to Acting Prime Minister Phumtham's remarks from earlier this morning after the cabinet meeting, where he said that Thailand would explore options or procedures to bring Cambodian leadership towards a criminal trial on the international level. Would this entail Thailand partially or fully accepting ICC jurisdiction? Well, I think it's the decisions of the cabinet meetings is clear. That we explore means that we have to studies pro and con and everything, clearly. So to follow up the decisions of the cabinet, we are going to try to have a meetings from concerned authorities in Thailand, particularly internal authorities in Thailand to look into that issue. เชิญด้านหน้าครับสวัสดีครับจากช่อง3ครับเรื่องแผนรอบสังหารผู้นำกัมพูชาครับอันนี้เป็นแผนที่เหมือนสงครามข่าวสารที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างประชุมพอดีทางกระทรวงจะต้องจำเป็นจะต้องประท้วงไปเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่เช้านะครับทางท่านทิบดีก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ครับว่าผมได้สั่งการแล้วท่านทิบดีก็ได้
ให้ข่าวไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเรื่องแผนของการฟ้องผู้นำกัมพูชาเนี่ย อันนี้ผมก็ตอบไปแล้วว่า ก็จะเป็นไปตามที่ทางครม.ได้สั่งการก็คือจะมีคณะทำงานแล้วก็จะมาดูกันร่วมกัน เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานครับ ของกต.นี่คือจะมีส่วนบทบาทยังไงบ้าง ก็อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมขอพูดนะครับ ขออนุญาตสลับนะครับ เรามีบทบาทอยู่แล้วเราก็จะต้องแนะนำในกฎบัตรสหประชาชาติอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาให้ดี for your further consumptions I told add on what I just replied to your questions is that there are so many issues I mean so many government authorities we need to listen to all the response and reasons and take into considerations of all the suggestions and recommendations from internal organizations, internal agencies from the government of Thailand. เชิญครับ ผมไว้พบจากอัปเดตชิบุญครับผมขออนุญาตถามภาษาอังกฤษนะฮะ So Prime Minister Anwar, according to Malaysian media, said that in the parliament that Thailand and Cambodia were asked Malaysia to mediate the border conflict beyond the Malaysia chairmanship. Could you possibly comment on that? No, I haven't heard of that. What's your question again? It's for the Malaysia media said that Thailand and Cambodia were asking Malaysia to mediate the border conflict and even beyond the chairmanship, Malaysia chairmanship. Well, I explained many times that under the policies of the government of Thailand, I don't know what Cambodia is going to do or what they've been doing, but Thailand's made it clear that the issue starts with two countries. So bilateral relations or bilateral negotiations, dialogues between two countries need to be focused with the facilitations of the government of Malaysia as the chairman of ASEAN. So Thailand, for Thailand, I can say that we are not asking anything further than the mandate of the chairman of ASEAN. โอเคครับขอบคุณมากครับ เป็นสดรับคำถามต่อได้ครับผมเชิญครับพูดนะครับเดี๋ยวให้คนสดจะรับจะบิดขออนุญาตเด็กพี่น้องสื่อมวลชนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับจากที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวเมื่อสักครู่ So good afternoon, members of the press, the public watching from home. I'd like to summarize the press briefing provided by the Foreign Minister just a while ago on key main issues regarding the Thai-Cambodian border situation. First, steps taken by the Ministry of Foreign Affairs so far. The Minister has mentioned that yesterday the Ministry of Foreign Affairs organized a briefing on the Thai-Cambodian border situation to for the diplomatic corps and representative of the international organization based in Thailand. During the briefing, the Minister provided accurate information on what happened and the position Thailand takes on various issues. He stressed on Thailand's position and our hopes for the way forward. The session was attended by 75 diplomatic missions, one organization, which is the European Union, and 16 international organizations, reflecting a very strong interest from the international community. One key point the minister emphasized was that Thailand never sought tension with Cambodia, nor do we benefit from it in any way. However, as Cambodia was first who initiated the attacks, including targeting civilian infrastructure, Thailand has no other choice but to act in self-defense in accordance with the international law. We would like to reiterate once again that Thailand did not attack first. We have never violated the ceasefire agreement and always honor our international obligations.
Most importantly, we never spread disinformation or fake news. The government remains firmly committed to resolving the border issues with Cambodia through existing bilateral mechanisms with sincerity and in good faith. We hope that the Cambodian side will reciprocate at the same spirit. The Foreign Minister also mentioned regarding the fake news. He reminded everyone who attended the briefing session of the information warfare and the dissemination of disinformation that continues unabated. So he asked everyone to please exercise caution with disinformation received and do not be surprised by any fake news being disseminated from the Cambodian side, which is starting to look very systematic and very carried out on a regular basis. The latest move happened this morning regarding fake news about Thailand's alleged plan to assassinate the Senate President Hun Sen and Prime Minister Hun Manet, which is absolutely absurd and baseless. In this regard, I did issue a press release rebutting the said alleged accusation. At present, the ambassador at our embassies and consulate general around the world are actively disseminating accurate information along with Thailand's position and adherence to the international principle to host countries and those within their respective jurisdictions. They have also engaged with relevant organizations, local media, and Thai communities in those areas. This is to ensure that the international community understands Thailand's approach and positions, especially our commitment to resolving the tensions peacefully through bilateral negotiations with sincerity and good faith. We have also been informed that in many places Thai communities abroad have come together to express and affirm Thailand's position to the world. In addition, our mission to the United Nations, ASEAN, have a role in international frameworks and organizations have been actively conveying Thailand's position to the world and to highlight our constructive role and unwavering commitment to our international obligations. On Thursday, the 7th of August, the Ministry of Foreign Affairs will hold an online meeting with our ambassadors and our consul generals around the world to reaffirm the proactive role of the Ministry of Foreign Affairs in advancing, disseminating factual information supported by verifiable and evidence-based proof to emphasize Thailand's sincerity and its role as a responsible member of the international community. Yesterday, the minister assigned me and the deputy spokesperson to engage in a candid and constructive exchange of view with local and international media on the communication with the public and reporting on the current Thai-Cambodia border situation with the Foreign Correspondents Club of Thailand, or the FCCT. This is very important as it's especially against the backdrop of widespread disinformation and public reactions on both sides. The second topic that the Foreign Minister mentioned was regarding the field visits to detain Cambodian soldiers by the ICRC. Today, the 5th of August 2025, the Royal Thai Army and the Ministry of Foreign Affairs have arranged a field visit to a detention center under the 2nd Army Area's responsibility for the delegation of the International Committee of the Red Cross, or the ICRC, to observe the living conditions of 18 Cambodian soldiers who are currently under Thai custody and to be a channel of communication with their families. Earlier, on the 1st of August 2025, 2 Cambodian prisoners of war, one of whom was injured from the combat and the other suffering from a mental health condition, were repatriated to Cambodia. It is worth mentioning that following the detention, the Thai Army immediately relocated these Cambodian soldiers to a secure place.
provided them with medical checkup and treatment, as well as food, drinking water, and clothing in accordance with international standards. The visit of the representative of such international organization is testament to the transparency of Thailand's conduct, especially its treatment of prisoners of war in accordance with humanitarian principles under the Geneva Convention and international law, and in line with the rules and established humanitarian practices of the ICRC. Let me reaffirm that the detention of these 20 Cambodian soldiers occurred during renewed hostilities initiated by Cambodia in breach of the ceasefire agreement, as these soldiers encroached to launch attacks in Thai territory. And the Third Geneva Convention allows for the release of prisoners of war after the cessation of active hostilities, not merely upon a ceasefire. Apart from the detained Cambodian soldiers, there is another concern, which is the case of Cambodian soldiers who lost their lives during the armed clashes along the border. Their remains have yet to be collected. In this regard, we would like to urge the Cambodian side to retrieve the remains of these soldiers to return to their families as a gesture of respect and honor for the combatants. This is also necessary to prevent the outbreak of epidemics and potential public health risk, which could affect the well-being of the community living on both sides of the border. Lastly, the Foreign Minister updated the press on the General Border Committee or the GBC meeting currently going on. Today, the Secretariat level meeting of the General Border Committee or the GBC had entered its second day before the extraordinary GBC meeting to be held on the 7th of August 2025, which is 2 days from now. On our side, General Nattapon Nakpanit, Acting Minister of Defense, will lead the Thai delegation to the said GBC meeting on the 7th of August. On that day, we will also have Malaysia, the United States, and the People's Republic of China participating in the meeting as observers. Thailand is entering into this GBC meeting with the ultimate goal of wanting to see the effective implementation of a sustainable ceasefire. The Secretariat level meeting, therefore, is discussing these issues, including the draft agenda relating to the implementation of the ceasefire agreement. Yesterday, the Foreign Minister received a phone call from the Malaysian Foreign Minister Hassan, inviting him to a consultation of 3 foreign ministers from Thailand, Cambodia, and Malaysia on the ongoing effort to resolve the border problem between Thailand and Cambodia. He conveyed his sincere appreciation for the constructive role of Malaysia as chair of ASEAN and informed the Malaysian chair that while he is agreeable to meet, the first priority at the moment is to wait for the outcome of the GBC meeting between Thailand and Cambodia regarding the implementation of the ceasefire. Foreign Minister Hassan expressed his understanding and agreed with Thailand's view. He also raised Thailand's concern with Foreign Minister of Malaysia regarding disinformation coming out from Cambodia, which he asked the Malaysian Foreign Minister to emphasize with Cambodia to stop such acts. Thailand hopes that this meeting will lead to a significant step toward bringing Cambodia back to the negotiation table and will pave way for a sustainable ceasefire and a peaceful resolution. Lastly, please rest assured that the Thai government is doing its utmost to safeguard our national interest and the rights and well-being of our people. And that ends the Foreign Minister's remarks for the press. I thank you very much for your attendance. Thank you. ขอบคุณครับ